Good morning, Thailand. Let's go ตอนนี้ปิงกำลังลงไปแล้วเริ่มแล้วใช่ไหมโอเคนี่คือเจี๊ยบกำลังเข้าถ้ำห้องแบทแมน